Forza Horizon 5 คือพื้นที่สำหรับปลดปล่อยของเหล่าคากายทั้งหลายมันคือเกมแนว Open World Racing ที่ผมถลุงเวลาไปประมาณ600ชั่วโมงได้มันเป็นเกมที่ผมลบและโหลดใหม่บ่อยมากอารมณ์แบบว่าเบื่อว่ะไม่มีเกมเล่นละกลับมาโหลดดีกว่าสำหรับผมแล้วมันโคตรยากเลยที่เราจะเจอเกมที่ดึงดูดเราได้ยาวนานขนาดเนี้ยและอะไรกันล่ะที่ทำให้เกมเนี้ยมันพิเศษแต่ก่อนอื่นผมต้องขอกล่าวอะไรสักหน่อยว่าไทม์ไลน์ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปบางคนเนี่ยเขาก็ชอบฟังเพลงใหม่ๆบางคนก็เพิ่งจะได้ฟังเพลงเก่าและรู้สึกหลงรักบางคนก็ได้เล่นเกมใหม่ๆตั้งแต่วันแรกที่มันออกในขณะที่บางคนเนี่ยจะมีโอกาสได้สัมผัสเกมที่เคยอยากเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะตอนนั้นยังไม่มีทุนทรัพย์มากพอและสำหรับผมเกมเก่าเกมเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของช่วงเวลาที่ผมอยากจะเอากลับมาเล่าและแชร์ความประทับใจให้ทุกคนฟังมันไม่สำคัญหรอกว่าเกมมันจะเก่าหรือเกมมันจะใหม่หรือจะรีวิวเกมเก่าแค่ไหนสิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกที่มันมีค่าอยู่ในใจของใครสักคนสำหรับผมแล้วเกมเก่าเกมเนี้ยมันคือช่วงเวลาที่ผมอยากจะเอากลับมาเล่าและแชร์ให้ทุกคนฟังถึงแม้ว่าผมจะได้เล่นหลังจากเกมออกมาปีหนึ่งแล้วมารีวิวอีก3ปีถัดมาขออภัยทุกคนด้วยที่เปิดคลิปแบบนี้เนื่องจากคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่ควรดูถูกกันและกันนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่ากับเกมที่ผมถลุงเวลาไปกว่า600ชั่วโมงมาหาคำตอบกันครับคุณจะได้เป็นหนึ่งในนักแข่งรถที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วม Horizon Festival เป็นงานแข่งขันยานยนต์ระดับโลกซึ่งมันก็คือธีมหลักของซีรีส์นี้แหละและในภาค5มันถูกจัดขึ้นที่เม็กซิโกเควสเนื้อเรื่องก็จะมีแค่อ้าวมาแล้วเหรอไปแข่งรถหรือไม่ก็นี่แหละมือดีของเราไปแข่งรถเกมแข่งรถเนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละForza Horizon 5 มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องซับซ้อนเหมือนเกมแนว RPG แต่สิ่งที่เกมนี้ให้ก็คือการเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์ของเราเองในฐานะนักแข่งรถที่เข้าร่วม Horizon Festival ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อเกมนี้มาเขาไม่ได้มาเสพเนื้อเรื่องหรอกเขาซื้อมาเพื่ออีกอย่างที่อยากพูดถึงคือการให้สะสมรถเพิ่มไปเรื่อยๆจากการวิวสปินตอนจบการแข่งขันในแต่ละรายการถ้าดวงดีก็มีลุ้นได้รถดีๆมาใช้ตั้งแต่ช่วงแรกของเกมแต่เอาจริงๆส่วนใหญ่ก็เกลือเนี่ยแหละแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าดวงมันจะไม่ช่วยเราก็หาเงินในเกมเพิ่มได้แล้วไปถอยรถใหม่จากร้านค้าเอาหรือจะประมูลรถมือสองในเกมก็เป็นอีกทางที่ช่วยประหยัดเงินได้อยู่ช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่ามันหนืดหน่อยกว่าจะเก็บเงินหรือหารถจนลงตัวได้เนี่ยมันค่อนข้างช้าเป็นเรื่องปกติของทุกเกมครับแต่พอมีรถในคลังเยอะขึ้นมันก็จะเริ่มโฟลว์มากขึ้นและการสะสมรถก็กลายเป็นเป้าหมายหนึ่งที่โคตรจะเพลินเลยไหนๆพูดถึงการประมูลรถแล้วขอบอกอะไรหน่อยละกันผมเล่นมาก็นานละลาเฟอร์รารี่ยังไม่ตกถึงมือผมสักทีกดประมูลกันไวจัดโผล่มาแวบเดียวหายแล้วมันก็จะมีเควสรายอาทิตย์ให้เก็บรถแลด้วยส่วนมากก็ซ้ำๆอ่ะแต่เดฟเขาก็ขยันอยู่ข้อดีของเกมนี้เลยติดตามได้ใน IG อัพมาทุกเดือนจริงๆครับแต่ FD2 ของผมก็ยังไม่เข้ามาสักทีส่วนตัวผมไม่ค่อยสนใจเควสรายอาทิตย์เท่าไหร่จะเล่นเฉพาะรถที่อยากได้จริงๆกลับมาที่เควสเนื้อเรื่องกันออกทะเลไปไกลละเล่นเควสเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีรถมากพอที่จะแข่งขันได้ทุกประเภทโดยในการแข่งขันของเกมเนี้ยมันจะมีทั้งหมด5ประเภทอย่างแรกก็คือการแข่งในเซอร์กิตจะเป็นสนามแข่งรถแบบมาตรฐานเลยโดยการแข่งขันประเภทนี้จะมี2รูปแบบหลักก็คือการแข่งแบบวนรอบหรือ Lap Racing ซึ่งเราจะต้องแข่งขันกันในจำนวนรอบที่กำหนดส่วนใหญ่ก็3รอบอะแล้วก็การแข่งทางยาวหรือว่าเป็นแบบ point to point ที่มีจุดเริ่มต้นและเส้นชัยคนละจุดกันการแข่งแบบทางยาวนี่ของโปรดผมเลยยิ่งเป็นแมปที่ดันรอบได้สูงๆในเกียร์สูงๆแล้วตามด้วยโค้งหักศอกนี่อย่างชอบในโหมดออนไลน์คือหม่งกำแพงกันเป็นว่าเล่นอย่างที่2ก็คือการแข่งแบบแรลลี่จะเป็นสนามที่ผสมผสานระหว่างทางเรียบและทางฝุ่น
ก็จะมี lap racing กับ point to point เหมือนกับในเซอร์กิตนั่นแหละแต่บรรยากาศมันจะมีความสมบุกสมบันมากกว่า Drift T นี่ฝุ่นกระจายเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดการแข่งที่ผมชอบมากชอบจนซื้อ DLC ที่เป็นแมปการแข่งแรลลี่โดยเฉพาะคิดดูดิอย่างที่3ก็คือการแข่งแบบออฟโรดโหมดการแข่งที่ผมน่าจะชอบน้อยที่สุดละจะเป็นสนามที่ให้เราแข่งในเส้นทางธรรมชาติที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อโคลนกับการเหินฟ้าก็จะมี lap racing กับ point to point เหมือนกันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มอยู่ไม่ค่อยจะแนวผมสักเท่าไหร่อย่างที่4น่าจะเป็นการแข่งที่ผมเล่นเยอะที่สุดละก็ขอพูดเยอะหน่อยแล้วกัน Street Racing เขาจะให้เราแข่งกันบนเส้นทางถนนที่มีรถสัญจรอยู่ไม่มี barrier ไม่มี safety ไม่มีมิตรภาพไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นแหกเป็นแหกเข้าป่าไปเลยแถมมีแต่ตอนกลางคืนมันอารมณ์เหมือนวัยรุ่นเอารถซิ่งมาแข่งกันในเมืองหรือตามทางหลวงพูดง่ายๆก็คือเด็กแว้นน่ะแล้วมันก็จะมีแต่ด่านที่เป็น point to point ซึ่งก็แน่นอนมีแต่ทางยาวลากรอบสูงๆเกียร์สูงๆตลอดเวลาใครเอาเครื่อง V10 กับ V12 มาแข่งนิดหวานเจี๊ยบทั้งทางขับไปฟินไปแซงกันไปหลบรถกันไปไม่ได้พึ่งฝีมืออย่างเดียวด้วยต้องพึ่งดวงเพราะบางทีรถชาวบ้านแม่งก็ชอบมาบังลายเราจูนเลี้ยวมาไม่ดีหักไม่พ้นประสานงาเสียเวลาอีกหรือถ้าหักพ้นแต่แก้การรถไม่ได้ก็ถางหญ้ากันไปแล้วมันก็จะมีสนามหนึ่งตอนที่เริ่มมันเป็นทางยาวๆลงสะพานมาเลยแข่งในออนไลน์นี่แหกกันยับเสน่ห์ของ Street Race มันคือยากแล้วก็คุณก็ต้องพึ่งดวงด้วยนิดหน่อยซึ่งเป็นโหมดที่ต้องตั้งใจเล่นจริงๆเพราะทุกเสี้ยววิมันเสียวเสมอเลยอย่างที่5ก็คือการแข่งแดร็กเป็นการแข่งทางตรงที่เน้นความเร็วและการออกตัวที่แม่นยำที่สุดใครจูนรถเก่งนี่ผมว่าคุณน่าจะชอบนะผมเห็นบางจูนซูปรานี่แม่งยกล้อหน้าด้วยสุดจัดแต่ก็เป็นโหมดการแข่งที่ผมเล่นแบบนับครั้งได้เลยเพราะเวลาโหลดเข้าเกมนี่นานกว่าแข่งจริงอีกเมื่อคุณชนะการแข่งแบบปกติแล้วคุณก็จะปลดล็อกโหมด Rival ในสนามนั้นๆซึ่งโหมดนี้จะให้คุณแข่งกับเงาของผู้เล่นคนอื่นที่ทำเวลาได้ดีที่สุดโดยห้ามชนเป้าหมายคือการทำลายสถิติและพัฒนาลายในสนามไปเรื่อยๆยิ่งคุณเร็วมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะได้เห็นว่าลายของสนามนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเงาผู้เล่นของใน Rival อันนี้แหละโคตรมันผมติดไอ้หมอนี่อยู่นานแล้วแซงมันไม่ได้สักทีเกมเพลย์ของเกมเนี้ยแน่นอนว่ามันก็คือขับรถแต่สิ่งที่ทำให้เกมเนี้ยมันน่าสนใจก็คือการขับรถหลายสไตล์ที่มีให้เลือกเล่นผมรู้สึกเอนจอยเป็นอย่างมากในการขับรถเล่นบนถนนไปเรื่อยๆในขณะที่ฟรีโรมแบบไม่มีจุดหมายบางทีขับชิวๆอยู่เดี๋ยวก็มีสิ่งเร้าให้เราซิ่งตามไปเองถ้าเล่นแบบเกียร์แมนนวลนี่คือมันจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยเพราะคุณจะได้ชิฟต์อัพชิฟต์ดาวน์ได้ตามใจถ้าเสียแล้วมันจะช่วยเรื่องการเข้าโค้งเป็นอย่างมากแต่ถ้ามือใหม่หรือว่าไม่แม่นลายเนี่ยในเกมก็ยังมีระบบแสดงลายการขับว่าจะเอาแบบเต็มหรือจะโชว์แค่ตรงโค้งถ้าเรามาแรงเกินไปมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงปกติแล้วผมเปิดลายแค่ระยะเบรกเท่านั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดละแล้วก็มีระบบช่วยขับอย่าง Launch Control ที่จะช่วยเวลาเราออกตัวได้รอบเครื่องยนต์ที่มันดีที่สุดถ้าคันนั้นมันมี Anti Lag ด้วยเนี่ยมันจะดูซิ่งจัดเลยแล้วก็ Traction Control การล้อสะบัดแต่ปิดไว้สนุกกว่าครับระบบ ABS ที่จะการล้อล็อกเวลาเราเบรกอันเนี้ยต้องเปิดถ้าใช้จอยแล้วมันเลียเบรกยากอยู่ปิดแล้วถางหญ้าตลอดเลยถ้าอยากเล่นเกมนี้ให้สนุกผมแนะนำว่าใช้จอยเล่นเนี่ยน่าจะเวิร์กสุดละหรือถ้างบถึงอยากสุดก็จัดซิมไปเลยส่วนตัวผมใช้แค่จอย Xbox ก็โอเคละตอนบ้าช่วงเล่นแรกๆนี่ก็เคยคิดจะซื้อซิมเหมือนกันนะแต่พอช่างใจดูถ้าซื้อมาเล่นแค่เกมนี้เกมเดียวมันไม่คุ้มว่ะถ้าใครยังไม่มีจอยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ขอขายของหน่อยละกันนอกจากรายการแข่งแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เล่นในฟรีโรมอย่าง Drift Zone Speed Trap Speed Zone และ Trailblazer ไม่ขอเจาะลึกละกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินแต่ผมขอพูดถึง Drift Zone สักหน่อยเพราะผมคิดว่า200ชั่วโมงเนี่ยน่าจะอยู่ใน Drift Zone บนภูเขาอากินะแห่งเม็กซิโกเนี่ยถ้าใครเจอ S15 สีดำแต่บางทีลายก็จะซิ่งๆหน่อยนะป้ายทะเบียนนี้นะก็อย่าลืมบีบแต่3ทีแล้วกัน
การแต่งรถมันคือหัวใจหลักของเกมนี้เลยมันละเอียดมันแน่นก็จริงแต่ว่ามันเข้าถึงง่ายมันไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นคุณสามารถปรับแต่งเครื่องได้ตามใจชอบตั้งแต่การคงเครื่องเดิมไว้หรือเปลี่ยนไปใช้แบบเครื่องใหม่หรือจะใส่เทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบคู่ซูเปอร์ชาร์จหรือจะเน้นพลังดิบก็ได้หมดและสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ wide body นี่แหละทรงไหนก็หล่อคือมันเฟี้ยวจัดสามารถเปลี่ยนหน้าตารถเดิมๆเป็นรถซิ่งได้เลยถ้าใครบ้ารถคุณจะต้องรู้จักสำนัก Liberty Walk HKS มันมีอยู่ในเกมโดยที่ไม่ต้องมอดเลยตรงรุ่นไม่วุ่นวายไม่รู้เกมอื่นเป็นแบบนี้ไหมผมเคยเล่นแค่เกมเนี้ยนอกจากนี้ยังปรับแต่งส่วนสำคัญอย่างเบรกช่วงล่างโชคน้ำหนักรถรวมถึงการปรับแต่งเครื่องยนต์เปลี่ยนท่อแต่ว่าคุณต้องระวังนะคุณไม่สามารถอัปเกรดทุกอย่างให้สุดได้หมดเพราะว่าแต่ละคันมันจะมีข้อจำกัดเรื่องคลาสคุณจะต้องคอยดูสกอร์ให้มันสมดุลเพื่อให้รถของคุณอยู่ในคลาสที่เหมาะสมสำหรับการแข่งขันที่คุณจะต้องการแข่งยกเว้นคุณจะแต่งไว้ขิงผู้เล่นในฟรีโรมก็ใส่ให้สุดทุกอย่างก็ได้แต่มันก็ยังมีอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามา2หรือ3ปีหลังมันนี่ก็คือ Anti Lag Turbo มันคือระบบที่ช่วยให้เทอร์โบยังคงอัดอากาศอยู่แม้ในช่วงที่คุณผ่อนคันเร่งเพื่อป้องกันไม่ให้บูสต์ของเทอร์โบนั้นมันตกลงแต่เอาจริงๆใครจะสนเรื่องเทคนิคอะไรขนาดนั้นเพราะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับคลาสรถอีกก็จะมี D C B A S1 S2 สุดท้ายก็คลาส X พูดง่ายๆก็ D เนี่ยรถบ้านๆ C รถบ้าน B รถแต่ง A รถสนาม S1 ซูเปอร์คาร์ S2 ไฮเปอร์คาร์ X นี่จรวดเลยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปนะบางทีรถบ้านๆเขาก็มาใส่เครื่องใส่เทอร์โบโหดมันก็ขึ้นคลาส S ได้แต่ก็วิ่งสู้รถซูเปอร์คาร์จริงๆไม่ได้ยิ่งคลาสสูงรถก็ยิ่งเร็วแต่คลาสที่ผมชอบเล่นที่สุดก็คลาส B กับ A แล้วก็ S1 เนี่ยแหละความเร็วพอดีได้ลากรอบหน่อยได้ฟิลรถดูดตูดกันหน่อย S2 นี่ขับได้แค่ไม่กี่เกียร์ก็ถึงโค้งละคลาส X นี่ไม่ต้องพูดถึงมีไว้แต่งเอามันเฉยๆคลาสรถช่วงล่างจนถึงห้องเครื่องก็ผ่านไปแล้วเรามาต่อกันที่ชุดสีดีกว่าทุกสีทุกลายที่มีบนโลกมันแต่งได้หมดเลยยิ่งลายของหนังเรื่อง Fast and Furious นี่หนังโปรดของใครหลายๆคนหรือถ้าเป็นทีมแข่งทีมโปรดก็มีลายซิ่งก็มีหรือใครเป็นสายอนิเมะก็มีหรือเอาปั่นๆก็มีแค่เซิร์ชเอาเราก็โหลดของคนอื่นมาใช้ได้เลยฟรีไม่ใช่แค่สีนะแต่ว่าเป็นจูนด้วยเพราะมันค่อนข้างซับซ้อนใครขี้เกียจทำความเข้าใจก็เลือกจูนตามสเปครถที่เราต้องการอาศัยดูดาวสูงประเภทยางที่ใช้ก็แก้ปัญหาได้แล้วผมชั่วโมงบินเยอะขนาดนี้ยังนั่งโหลดจูนชาวบ้านอยู่เลยบางอันอย่างโหดเข้ากิบอย่างคมจัดแต่มันก็มีข้อเสียก็คือมันไม่สามารถปรับอะไรตามที่เราต้องการได้วิธีที่ผมใช้ก็คือperformance ของเกมเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่ระดับกลางๆนะเดี๋ยวค่อยพูดถึงเอาเรื่องภาพก่อนภาพมันสวยปรับแต่งได้เยอะมีตั้งแต่ low medium high ultra extreme เยอะจัดแสงและเงาที่สะท้อนที่สีรถคือมันฟินจัดเลยสามารถถ่ายรูปรถสวยๆได้เกือบทุกมุมใครเป็นเกมเมอร์สายช่างภาพนี่น่าจะถูกใจมากถึงแม้แมปมันจะดูแห้งๆหน่อยแต่โหมดถ่ายภาพนี่ดีจัดปรับสีให้หายแห้งได้เลยจนขนาดช่วงหนึ่งผมทำ IG ที่ถ่ายรูปรถเกมนี้เฉยบ้าขนาดไหนคิดดูแต่ไม่ได้ถ่ายสวยหรอกแต่มันก็ได้อยู่ด้านเสียงจัดไว้อยู่ในระดับคุณภาพเสียงท่อเทอร์โบซูเปอร์ชาร์จแบ็คไฟเออร์ยิ่งเวลาเราขับรถลุยพื้นที่ต่างๆอย่างลุยดินลุยทรายมีเสียงยางบดหินนี่ใช้ได้ที่มันละเอียดก็คือเวลาเราเปลี่ยนมุมกล้องมาอยู่ในรถหรือหน้ารถเสียงก็จะต่างกันเหมือนกับว่าเราอยู่ในตำแหน่งนั้นจริงๆเป็นดีเทลเล็กๆที่ทีมงานนั้นเขาตั้งใจใส่มาให้เราถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เสียง blow off มันลั่นกว่านี้หน่อยสาย JDM น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะสำหรับข้อเสียของเกมนี้ผมอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้คือเล่นแล้วเด้งบ่อยจัดเลย
ผมใช้ i7 10700K จับคู่กับ RTX 3060 Ti VRAM เนี่ย8 GB RAM 16 GB ลงเกมใน M.2 จำรายละเอียดไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นตัวท็อปของ Samsung เมื่อ4 ปีที่แล้วอ่ะก็อยู่เหนือขั้นแนะนำหลายขุมมากผมปรับภาพที่ Ultra ในความละเอียด Full HD เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นเตือนว่า VRAM ไม่พอและเกมก็เด้งออกซึ่งผมก็เจอตั้งแต่สมัยที่ผมใช้ RTX 2060 ละตอนนั้น VRAM 6 GB ก็เตือนแบบนี้ว่าต้อง VRAM 8 GB แต่เกมมันก็ไม่เด้งเลยนะตอนที่สมัยที่ใช้6 GB เนี่ยพอผมอัพการ์ดจอนี่เด้งเฉยสรุปแล้วเรามีไม่พอหรือเธอไม่พอสักทีจริงๆอยากไลฟ์เกมนี้มากเลยแต่ถ้ายังเด้งอยู่ก็คงจะอดอะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของเกมช่วงปี 2 ปีแรกนี่อย่างกับเกมล้างเลยขับรถประมาณ10 นาทีถึงจะเจอสักคันช่วงหลังๆมานี่เจอเยอะหน่อยก็โอเคอยู่แต่ก็พยายามทำความเข้าใจอยู่เพราะว่าผมซื้อใน Steam ไม่ได้ซื้อใน Microsoft Store เซิร์ฟเวอร์มันแยกกันอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะมันเป็นเกมของ Microsoft บางบ้านก็จะมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้หน้าตามันก็จะประมาณแบบเนี้ยเพราะสัญญาณอะไรสักอย่างนี่แหละไม่ตรงกันผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะแต่ก็มีพลเมืองดีในกลุ่มเขาหาวิธีแก้ให้เดี๋ยวผมแปะลิงก์วิธีการแก้ไว้ให้ละกันเผื่อว่าใครเป็นอีกเรื่องคือการแข่งออนไลน์เป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะเจอคนเต็มห้องในเวลาที่เราเลือกสนามแข่งแบบคัสตอมถ้าอยากเจอคนเยอะก็ต้องเลือกแรนดอมแต่มันก็ชอบสุ่มห้องให้เจอโหมดแข่งออฟโรดบางครั้งผมเจอ3 แมตช์ต่อกันเข้าขั้นเซ็งเลยครับออกห้องกันหมดจริงๆข้อเสียมีอีกนะแต่นึกไม่ออกแล้วถึงจะมีข้อเสียพวกเนี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมมันมีเสน่ห์มากพอที่ดึงผมไว้ได้ยาวขนาดเนี้ย600 ชั่วโมงกับ Forza Horizon 5 มีทั้งจุดที่ชอบและจุดที่ขัดใจแต่รวมๆแล้วมันก็เป็นเกมที่ให้ประสบการณ์ที่ดีคุ้มค่าแก่การลองขอให้ทุกท่านขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกัน